สายตัด สามีโทรมาจ้ะต่อเลยบอกให้เพิ่นลงมานี่ทางตำเห็ดหลายหรอกว่ามันพุ่นทางเทิงพุ่นกับเต็มอยู่พุ่นเหลียงเต็มอยู่ค่ะทางพุ่นเป็นเส้นเป็นสายมาค่ะมันไหลลงมาตะพุ่นล่ะพุ่นเพื่อขานต่อก็สิเก็บกองไว้นี่แหละให้เพิ่นมาตัดจ้ะเป็นเพิ่นลงมาหาแล้วโอ้ยเต็มอยู่พี่น้องเพียมึงแน่เก็บว่าเปิดดอกค่ะมือนี่ก็สิได้ป้อยเน่าทิมแล้วค่ะดีจ้ะทางพุ่นน้ำพาชมน้ำไหลพาชมแป๊บหนึ่งจ้ะไม่น่าเสียงน้ำตกอยู่ใกล้ๆนี่เองดูค่ะทุกคนสวยงามมากค่ะพาชมน้ำตกค่ะน้ำตกธรรมชาตินี่จ้ะนี่ถ้ามาเก็บเห็ดแต่กับพาชมน้ำตกน้ำเนาะค่ะดูค่ะนู่นเขาอีกฝั่งหนึ่งตรงนู่นค่ะเก็บกันต่อชมน้ำตกเสร็จเรียบร้อยแล้วกับพาทุกคนมาลุยต่อเนาะค่ะ
อ้เห็ดเพิ่งค่ะได้อีกแล้วไปเรื่อยๆเนาะค่ะทุกคนเก็บต่อแบบไม่หยุดเลยนะคะต่อคลิปเลยเนาะค่ะต่อคลิปไปเรื่อยๆค่ะทุกคนค่ะเบิ่งจ้ะคือตอนนี้กำลังคิดหนักค่ะว่าสิแบกออกป่าจังไดเนาะจ้ะตอนนี้กำลังคิดหนักมากที่รักเป็นสามีก่อนจ้ะโอ้โอ้ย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 สวยงามแท้ๆกุหลาบทองคำจะเป็นเจ้าเป็นเงินเป็นทองอีหลี
เบิ่งจ้ะจกขึ้นมาให้เบิ่งขาเด้อพี่น้องขายาวๆอวบๆเก็บไปสละแบกออกได้บ่ได้ก็อีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาออกได้คือเก้าเพราะว่ามา2 คนจ้ะมา2 คนกับสามีเอาเบิ่งได้ค่ะสามีเอากระเป๋าใหญ่มาในหลังสามีต่อใส่ได้2 ถังเลยจ้ะใส่เห็ดได้2 ถังจ้ะต่อกับคานก้งโกก้งโก้ยอยู่พี่ละคานนั่นหมุนใต้ต้นก่อนเนาะจ้ะจับโยนออกไปทางด้านหลังก่อนเนาะเบิ่งให้พี่น้องค่ะน้ำค่ะเล่าขึ้นมาก่อนพุ่นจ้ะว่านได้พุ่นพี่น้องเอ้ยว่านไว้ปันเขาตกแตกทางนี้ต่อจ้ะยางคุ้งมาทางนี้ก่อนมันเจ็บจังสี่ไว้แล้วมันตัดขามันตัดง่ายเนาะจ้ะนั่งตัดขาเล่าขึ้นมาไว้แล้วกะตัดเอาเลยเต็มคักเราได้ถุงนี่ก็ได้ยัดอ้นอ๋ออยู่จะได้เอาถุงไม้ออกมาใส่แล้วค่ะพุ่นค่ะกุ้มหนึ่งอยู่พุ่นพี่น้องทางนั่นค่ะแต่ต่อล้อสามีก่อนจ้าตอนนี้ เพ
พิ่นไปล่วงหน้าต่อวูเว้าโทรศัพท์เราเพลินค่ะเว้าโทรศัพท์เราบ่สนใจเมียเมื่อกี้โทรไปต่อบ่าจักหน่อยแล้วค่ะต่อไปนี้ห้ามคุยโทรศัพท์ในเวลาเข้าป่าเนาะจ้ะต่อสิห้ามเลย เวลาคุยโทรศัพท์เราชอบเพลินไปเรื่อยเลยค่ะยอกำลังมาแล้วจ้ะทำให้ต้องงุดหงิดทำให้ต้องงุดหงิดมากเลยในอุ้ยกลับคืนมายางดวนดอกโตบอกว่าแลนกลับคืนมาเลยแลนกลับคืนมาโตบอกเช่นนั้นนะคะเห็นไหมเก็บเห็ดกุ้มนี่แล้วจ้ะแล้วโตก็มีอยู่กุ้มนี่อีกกุ้มหนึ่งค่ะที่จะต้องเก็บกับในช่วงนี้นะคะเงยหน้าเบิ้งสามีเงยหน้าเบิ้งเพิ่นเก็บกุ้มนั่นจ้ะตัวเก็บกุ้มนี่ไว้ถ้าเพิ่นตัดขาก่อนอึ๊บอุ้ยเดี๋ยวพอมิกซ์ไปนะอินเตอร์ดีดที่รักโมเตโกลงบทไหนอุ้ยซูนเข้ามาอีเย็นซูนเข้ามาอีเย็นแห้งตายเบิดเลยมึงเนี่ยเอาได้เป็นบางอันจ้ะแน่ตรงนี้ไงจำได้อ่ะดูพกยกพกก็ดูคลิปปะเบียนเป็นทอบดลุนอกโซเดนพินิยุพี่พูนุพินิอุนเดอร์
เก็บเห็ดแล้วกินผลไม้ก่อนจ้าหมากแดงที่เขาเก็บขายกันค่ะเนี่ยรสชาติเปรี้ยวมากพี่น้องตอนนี้เปรี้ยวสุดๆมันยังไม่สุกเต็มที่ค่ะสรุปลือรอบปะรอบปะขอโทษด้วยค่ะขอโทษเพื่อหลุดแปลว่าขอโทษนะคะทุกคนภา Men ษา ska du verkligen inte släppa det du då? Vi ska inte ha med dig hem. โอเคค่ะ Så älskling, nu tar vi kvällen. สรุปวันนี้ค่ะทุกคนค่ะ นี่คือวันนี้ของเราป่าลึกนะคะ นี่เก็บบทท่านได้เบิดแล้วค่ะบ่สามารถเอาออกจากป่าได้ก็เลยเก็บซ้ำนี่จ้ามือนี่จ้าเจอกันคลิปหน้านะคะมันหมานรวยๆทุกท่านนะคะ ทุกคนสุขภาพแข็งแรงทุกท่านค่ะ